วัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซีน้อยพาทัวร์ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับทริปสัมมนาบริษัทพักผ่อน2 วัน 1 คืนก็กินเลี้ยงสังสรรค์สนุกเฮฮากันไปก็ตอนนี้ก็วันที่1 ธันวานะเวลาตอนนี้ก็11:32ผมก็ขับออกมาแล้วครับจากที่พักจากบ้านต้นข้าวริมน้ำก็กำลังจะกลับบ้านที่กรุงเทพครับผมโอเคครับเดี๋ยวเรามาชมบรรยากาศการขับขี่กลับกรุงเทพกลับบ้านผมเนาะว่าจะเป็นยังไงโอเคครับไปกันเลยครับผมผมก็ไม่ได้ถ่ายบรรยากาศตอนสังสรรค์ตอนกินเลี้ยงกันเมื่อวานนะแต่ผมถ่ายบรรยากาศที่พักต้นข้าวริมน้ำไว้ช่วงท้ายคลิปของพาร์ทที่แล้วไว้คุณผู้ชมก็ไปดูกันได้นะบรรยากาศดีเลยทีเดียวเหมาะสำหรับสายมาแคมปิ้งพักผ่อนกลางเต็นท์อย่างเงี้ยเหมาะมากเลยนะสวยด้วยที่พักสะอาดสะอ้านเลยโอเคครับเดี๋ยวเราโฟกัสที่การเดินทางกันดีกว่าว่าราชบุรีอำเภอสวนพึ่งกับกรุงเทพบรรยากาศการขับขี่จะเป็นอย่างไรไปรับชมกันได้เลยครับผมก็สรุปค่าใช้จ่ายสำหรับทริปนี้นะครับกรุงเทพราชบุรีทั้งขาไปและขากลับว่าผมใช้จ่ายอะไรไปบ้างก็คลิปแรกเลยครับขาไปผมกินข้าวก่อนออกเดินทาง50 บาทแล้วก็ยิงยาวมาเรื่อยๆเติมน้ำมันอีก130 บาทแวะเซเว่นซื้อน้ำ1 ขวด10 บาทแล้วก็ขากลับผมไม่ได้กินอะไรเลยนะแวะแค่ปั๊มเติมน้ำมันเต็มถังไปอีก130 บาทรวมค่าใช้จ่ายทั้งสิ้นสำหรับทริปนี้ทั้งขาไปและขากลับรวมเป็นเงิน320 บาทครับผมก็สำหรับการเดินทางขากลับในคลิปนี้นะครับราชบุรีกรุงเทพผมก็ไม่ค่อยพูดอะไรเลยโฟกัสที่การเดินทางขับรถกลับอย่างเดียวจะพูดแค่ต้นคลิปแล้วก็ตอนแวะปั๊มนิดหน่อยแล้วก็ท้ายคลิปเลยก็บรรยากาศการขับขี่จะเป็นอย่างไรไปรับชมการแบบเต็มอิ่มกันได้เลยครับผม
ครับคุณผู้ชมผมก็แวะเติมน้ำมันนะฮะเต็มถัง95เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะยิงยาวเข้ากรุงเทพเลยครับทีนี้ไม่ต้องแวะครับโอเคครับไปกันเลยครับผม
เงียบยาวๆเลยนะพูดล่าสุดก็คือตอนที่ออกจากปั๊มอ่ะเดี๋ยวน่าจะอยู่ในสวนพึ่งอยู่เลยมั้งแต่ตอนนี้ผมก็ขับมายาวๆยาวๆเงียบยาวๆจนมาถึงโซนที่คุ้นเคยแล้วครับผมก็ปิด GPS เรียบร้อยแล้วก็กำลังจะขับเข้าบ้านผมที่พักผมก็เงียบแบบยาวๆเลยนะตั้งใจขับทำความเร็วได้เต็มที่เลยบางจุดก็รถติดโอเคครับเดี๋ยวเราก็ไปกันต่อครับผมประมาณ8 โลมั้งก็น่าจะถึงละ8-9 โลประมาณนี้แหละครับ
เคครับ ก็ใกล้จะถึงที่พักผมแล้วอีกประมาณ 500-600 เมตรงั้นก็ลาเลยแล้วกันนะสำหรับคลิปนี้การเดินทางจากราชบุรีมากรุงเทพมาบ้านหรือที่พักผมเนี่ยบรรยากาศได้ครับที่คุณผู้ชมว่าคงได้รู้แล้วก็ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ผมก็ฝากกดไลค์กดติดตามก็เป็นกำลังใจให้กับช่องซีน้อยด้วยนะครับสำหรับวันนี้ซีน้อยพาทัวร์ขออนุญาต